แหล่งรวมวิตามินในอาหารสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ซึ่งเผยแพร่โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับแหล่งรวมวิตามินในอาหารนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิตามินประเภทใดอยู่ในอาหารประเภทใดกันบ้างสำหรับวิตามินเนี่ยก็เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับแล้วก็พบได้ในแหล่งอาหารต่างๆซึ่งร่างกายสามารถได้รับในปริมาณที่เพียงพอหากเราเนี่ยเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายและก็มีประโยชน์ดังนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการเสริมวิตามินในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยไม่จำเป็นเพราะว่าเสี่ยงต่อการได้รับวิตามินในปริมาณที่มากเกินระดับที่ปลอดภัยทำให้เกิดผลข้างเคียงได้โดยเฉพาะในกลุ่มวิตามินที่ละลายในไขมันที่จะสะสมในร่างกายได้นานกว่าวิตามินที่ละลายในน้ำทีนี้ในกลุ่มของวิตามินทั้ง2ประเภทเนี่ยอยู่ในอาหารชนิดใดกันบ้างในกลุ่มที่ละลายในน้ำเช่นวิตามิน B เนี่ยเราจะพบมากในธัญพืชเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเมล็ดแห้งและก็ผักผลไม้ต่อมาในกลุ่มที่ละลายน้ำได้วิตามิน C นะครับวิตามิน C เนี่ยจะพบมากในผักเช่นพริกหวานผักคะน้าบรอกโคลีดอกกระหล่ำถั่วลันเตามะรุมมะระผักหวานยอดสะเดาใบปอมะเขือเทศมันฝรั่งผลไม้เช่นฝรั่งมะขามป้อมส้มกีวีสตรอเบอรี่และมะละกอใน2วิตามิน B และ C เนี่ยเป็นกลุ่มที่ละลายได้ดีในน้ำนะครับทีนี้ต่อมาในกลุ่มละลายในไขมันเนี่ยก็จะมีวิตามิน A วิตามิน D และวิตามิน C รวมถึงวิตามิน K ด้วยนะครับทีนี้วิตามิน A เนี่ยเราจะพบมากในไข่แดงตับนมและพืชในกลุ่มที่มีสารแคโรทีนอยด์ก็ได้แก่ผักใบเขียวเข้มผักผลไม้ที่มีสีเหลืองสีส้มเช่นตำลึงผักบุ้งแครอทฟักทองมันเทศและมะละกอสุกวิตามิน D พบมากในปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาซาดีนปลาแมกคาเรลปลาตะเพียนปลานิลเห็ดหอมและไข่แดงวิตามิน E ก็จะพบในน้ำมันพืชเมล็ดพืชและถั่วที่มีน้ำมันเช่นเมล็ดทานตะวันและถั่วลิสงวิตามิน K ก็จะพบมากในผักใบเขียวน้ำมันถั่วเหลืองและน้ำมันคาโนล่านะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ละลายในไขมันนะครับก็คือวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K นะครับเพราะฉะนั้นวิตามินเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นกับร่างกายแล้วก็พบได้ในแหล่งอาหารต่างๆซึ่งเราสามารถเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายนะครับแล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงการเสริมวิตามินในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยไม่จำเป็นเพราะว่าจะเสี่ยงที่จะได้รับวิตามินมากเกินระดับความปลอดภัยอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้นั่นเอง